วงการกีฬาไอออนลีกหรือวงการกีฬาที่มีผู้เล่นเป็นหุ่นยนต์องค์การที่เป็นผู้จัดการด้านนี้คือองค์การดาร์กซึ่งทำให้วงการกีฬาเน่าเฟะเพราะไม่เคยเล่นถูกกติกาเลยแต่ต้องถูกทีมซิลเวอร์แคสเซิลแย่งความนิยมของคนดูไปเพราะเป็นทีมเดียวที่เล่นอย่างถูกกติกาขาวสะอาดที่สุดองค์การดาร์กไม่พอใจจึงต้องการทำลายทีมซิลเวอร์แคสเซิลให้ได้เร็วที่สุดโดยสั่งให้แข่งเบสบอลกับทีมมืออาชีพทั้งที่ไม่เคยเล่นมาก่อนจนลูกทีมต่างก็สะบักสะบอมไปตามๆกันถ้ายังมีลูกควงสว่านของดักคิงซิลเวอร์แคสเซิลก็ไม่มีทางชนะได้เลยแต่ลูก44โซนิกของแมกนัมเอสก็ทำให้ดักคิงตกใจไปตามๆกันแต่แมกนัมเอสก็ยังต้องการให้มือดาบที่ท้าประลองฝีมือด้วยมาร่วมทีมเพราะคิดว่าจะต้องทำลายลูกควงสว่านเจโนไซด์ได้อย่างแน่นอนเสนอต่อปาฏิหาริย์ช่วงท้ายการแข่งขันล้มเหลวอีกแล้วเหรอเนี่ยทำไมสมาธิของเราไม่เคยสงบนิ่งอีกเลยมันเหมือนกับว่ามือสองข้างของเรากำลังลังเลอะไรบางอย่างอย่างนั้นแหละยุบรับได้แล้วงั้นต่อเลยนะเฮ้ยยารับได้แล้วไม่ปล่อยให้ตกแล้วนะนั่นแหละอย่างนั้นแหละดีแล้วริวเคนเก่งขึ้นมากเลยต่อไปเลยได้เลยว่างมาเลยพวกเอาละนะเฮ้ยยาฮะเป็นไรไปมองลูกไว้อย่าให้คลาดสายตาสิขอโทษทีเอาละนะเอ้ยอ้าวโถ่ตั้งใจหน่อยนายจะพลาดเพราะคิดแต่จะเอามือรับเท่านั้นนายต้องทุ่มพลังทั้งตัวเพื่อหยุดบอลเอาไว้ให้ได้โอ้ยเลยครับไปแล้วนะเฮ้ยทำยังไงก็ได้ให้รับได้ก็พอใช่ไหมยาโอ้รับได้แล้วรับได้แล้วดีมากเลยอย่างนั้นแหละแค่รับบอลให้ได้ก็ใช้ได้แล้วได้เลยไปเลยเอามาส่งมาเรื่อยๆส่งมาสิย่าย่าย่าโจ้ยสงสัยต้องติดบาเรียตรงนี้ด้วยละมั้งโค้ชเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างอะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอะไรเหรอเปล่าหรอกทุกคนตั้งใจเต็มที่เลยนะแข่งหน้าต่อไปมีโอกาสชนะมั้งมะมันคนละเรื่องกันชนะไม่ชนะมันอยู่ที่ดวงนะเวลาก็ล่ะอย่าคิดแบบนั้นสิเราต้องชนะไปเรื่อยๆได้นะอันนี้นี่มันอะไรกันล่ะฮะเคล็ดลับเบสบอลน่ะเราน่าจะได้วิธีเอาชนะพวกดักจากในเล่นนี้บ้างถ้าจะให้ชนะง่ายนิดเดียวง่ายจริงเหรอคะก็แค่ทำคะแนนให้ได้มากกว่าคู่แข่งก็ชนะได้แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะนั่นนะสิที่มันยากละเป็นก้อช่างตีคิดอะไรจริงจังหน่อยไม่ได้หรอก็คงได้ละมั้งขอเถอะว่าไงนะครับ
ไม่รับเจ้าหุ่นที่มีหัวนอนปลายเท้ามาเป็นมือตีนประจำทีมล่ะครับ ตอนนี้มีแต่เจ้านี่เท่านั้นที่รับมือลูกกวางปีศาจโพธิโพโซนิกได้นะหรือว่าแกมีอะไรไม่พอใจผลงานของเซกชัน X อย่างนั้นหรือแบล็กแมน เปล่าครับแต่ว่ามือตีไม้ที่สี่ของเราก็คือโกอาร์มนี่นา ช่างมันเถอะนาเรื่องนั้นน่ะคุณโง่ๆที่เอาแต่ยืนเซอร์เวลาเจอลูกกวางปีศาจโพธิโพโซนิกจะเอามันไว้ทำไมกัน ถ้ามันตีโตไม่ได้ก็ไม่ต้องให้มันลงแข่งรกจำไว้ครับหน้าที่ควบคุมหุ่นนักกีฬาไอออนลีกเป็นหน้าที่ของแกหวังว่าแกคงจะเข้าใจนะเจ้าหนวดอย่าพลาดให้มันบ่อยนัก ครับผม เฮ้ยไหนแน่ไม่ยา พอเถอะนะพี่ เฮ้ยปล่อยฉันนะบอยปล่อย ปัดโถ ไอ้ ใจเย็นๆหน่อยเถอะนะนี่เป็นคำสั่งผู้จัดการใหญ่ทำใจเถอะนะ ฉันรู้ดีนะ รู้ดีทำไมทำแบบเนี้ยฉันก็แค้นใจพอกับพี่อะแต่เก็บความแค้นครั้งเนี้ยเอาไว้ในการแข่งขันครั้งต่อไปดีกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ละก็ฉันจะทำลายพวกสินว่าคัสให้หมด ไม่เหลืออะไรแม้แต่เพียงคนเดียว ลูกควงสว่านเจโนไซด์เลยครับ เราดูภาพช้านะตรงนี้ไง ลูกบอลมันเปลี่ยนสภาพไปหมดเลย จังหวะที่ลูกโดนไม้จะแปลสภาพเป็นมุมโค้งเอียง แล้วก็ตรงเข้าหาไม้เองได้ด้วยนะ แต่ว่ายิ่งตีลูกได้ตรงเท่าไหร่ ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น พูดให้ชัดก็คือ ถ้าคนตียิ่งเก่งเท่าไหร่ ก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น แต่มันก็ต้องมีวิธีบ้างสิครับโค้ช บูอาร์เมอร์ก็ตีได้ จังหวะที่ลูกบอลโดนไม้น่ะเขาไม่ได้สะบัดไม้ออกไป แต่เขากลับเอียงไม้ลงด้านล่างแทน แล้วก็ส่งลูกไปยังตำแหน่งที่ตัวเองถนัดมากที่สุด แล้วเตะเวียงออกไปอย่างสุดแรง แน่นอน นี่เป็นปฏิกิริยาโต้ตอบของบูอาร์เมอร์เท่านั้น แต่ถ้าเราถอนไม้มาด้านหลังทำลายพลังของลูกให้ได้ และเพิ่มแรงเหวียงออกไปแล้วล่ะก็ พอจะมีใครที่น่าจะตีได้หรือยังไง ตอนนี้ยังไม่ไหวหรอกครับ แม้แต่ผมเอง ก็ยังทำไม่ได้ งั้นเหรอก็คงจะอย่างนั้นละมั้ง แต่ว่า หืม ถ้าไม่นับคนในทีมของเราก็ยังมีอีกคนหนึ่ง ซึ่งอยู่นอกทีม คิวามิจูทาโร่จอมดาบที่มาท้าประลองกับผมเมื่อวันก่อนไงล่ะครับโค้ช แต่เขากลับขึ้นเขาไปแล้วนี่นะ ใช่ครับ เขากลับไปแล้ว แต่เขาจะต้องกลับมาอีกอย่างแน่นอนครับ อะไรนะ ถ้าเขาเข้าใจความรู้สึกของลูกโฟติโฟโซนิกแล้วก็ต้องกลับมาอีกแน่ๆ อ๋อเขาไปอยู่ในหุบเขาลึกเลยนะเนี่ยว่าไงล่ะไม่คิดจะกลับเข้าไปในเมือง แล้วเข้าไปอยู่ในทีมเก่งๆเขาบ้างเลยหรือยังไง เขาไม่ได้เสร็จ อย่าพูดแบบตัดน้ำใจไมตรีแบบนั้นสิว่าแต่ว่านะแค่เนี้เนี่ยมีมาแค่เนี้ยเนี่ยพอหรือเปล่า ไม่รู้ว่าไอ้เงินรวดหน้ามากมายเยอะแยะขนาดนี้มีทีมไหนเขาให้กับเรานะจะบอกให้นะจ้าเงินจ๋าเงินเฮ้ยหมด คนหมดทบคิดว่าเงินจะมาเปลี่ยนใจเขาได้งั้นเหรอใส่หัวกลับไปให้เร็วที่สุดเลย แล้วแกจะได้รู้ว่าขัดคำสั่งองค์การดักแล้วเราจะเป็นยังไง ถึงตอนนั้นเราจะรู้ว่าเป็นยังไงนี่ โอ้ยไปแล้วไปแล้วจับใจนักจริงๆเลยทีเดียวนะใครดูนะแกต้องเจ็บตัวแน่ ถึงตอนนั้นเราจะรู้สึกบางอย่าง โอ้ยยา ตอนนั้นเรามีความรู้
รู้สึกแปลกๆว่า จะไปไหนล่ะจูทาโร่ ฝีมือของข้ามันยังไม่ถึงขั้นข้าจะกลับไปฝึกที่ภูเขา ทำไมนายจะต้องหลบไปฝึกอยู่ตามลำพังคนเดียวด้วย ฮะ เฮ้ย ย่าน ายเองก็เข้าใจดีอยู่แล้วนี่ แต่นายกลัวที่จะต้องเดินทางใหม่เท่านั้นเอง วิถีทางของคุณนักกีฬาไอออนลีกเนี่ยคือการแข่งขันกีฬาเท่านั้นนี่ แบกนำคราวนี้เราจะได้เห็นดีกัน รอบแรกนะครับดาร์กเป็นฝ่ายบุกก่อน ตอนนี้ไม้ที่ 3 โกมาสครับ ยังทูเอาทูสไตร์โนบอลครับท่านผู้ชม เฮ้ย สไตร์พัดเอามาแล้วครับ ลูก44โซนิกโกมาสตีไม่โดนเลยครับ คราวนี้แหละจัดการมันเลยตกลงนะ ตกลง จำไว้นะอย่าไปรับลูกครัวสว่านจะโดนไซเด็ดขาดต้องรอจังหวะก่อนต้องอดทนเอาไว้เข้าใจไหมเฮีย สไตร์พัดเอาทีมซิลเวอร์ทำอะไรลูกหลวงสวัสดิ์จรดไซของโกอาร์มไม่ได้เลยนะครับ มือตีไม้1ไม้2ก็พลาดหมดทั้ง3 ครั้งเลยครับ เอาละครับ ถึงมือตีไม้ที่ 3 คือแมกนัมเอสแล้วครับ จะมีวิธีทำลายลูกหลวงสวัสดิ์จรดไซได้หรือเปล่าครับ จะไม่ปล่อยแกยืนดูอยู่เฉยๆได้หรอกนะรับรองได้เฮีย แมกนัมเอส เด็ดบอลพัตเตอร์ได้1เบสแมกนัมเอสได้ไปที่เบส1แล้วครับ โกอาร์มีแผนอะไรอีกล่ะเนี่ย ช่วยหน่อยนะบูราเมอร์ คนที่มาเป็นพัตเตอร์แทนก็คือบูอาร์เมอร์ ที่เคยตีลูกควงสว่านจนไซได้ครั้งหนึ่งแล้วครับ คราวนี้แกไม่รอดแน่ไปดู บูราเมอร์เด็กกัน อะไรอ่ะฮะ ไปกันเถอะเฮ้ยย่าโทษทีนะ เอานี้แหละ เอาทรีเอาเปลี่ยนข้างยอดมากครับ ลุยกันสะใจจริงๆครับ ไม่รู้ว่าแมดดัมเอสจะคว้างลูกต่อไหวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรใช่ไหมแมกนัมเอส ไม่เป็นไร ทุกคนไปประจำที่ของตัวเองเถอะ รอบ2แล้วครับดักคิงจะเริ่มจากไม้ที่ 4 คือโกอาร์มนะครับ เข้ามาเลยแมกนัมลองคว้างลูก44โซนิกมาสิ ฉันคว้างแน่ไม่ต้องมาท้าฉันหรอกนะ โอ้โห เป็นลูก44โซนิกจริงๆซะด้วยนะครับ เจ็บขนาดนี้ยังคว้างไหวนะครับ แต่อุ้ยดูท่าทางแปลกๆนะครับ แมกนัมเป็นไรหรือเปล่าแมกนัม ไม่เป็นไรครับ อย่าฝืนเลยนะไหลซ้ายของนายเสียหายมากนะปริมาณเชื้อเพลิงก็ผิดปกติด้วย อาจจะรั่วได้ฉันว่านายใช้ลูกธรรมดาไปก่อนดีกว่า ไม่ครับ ผมไม่เป็นไร เฮ้ย 44โซนิกแล้วครับโกอาร์มยืนเซอร์เลยครับ พลังลงไปเยอะเลยนี่นะ แมกนัมถ้านายใช้ลูก44โซนิกอีกแล้วก็นายจะทนไม่ไหวนะหยุดเดี๋ยวนี้ ขอโทษครับโค้ชแต่ถ้าผมเลิกตอนนี้
จะมีหน้าไปพบเจ้าหมอนั่น ตอนที่เขามาที่นี่ได้ยังไง ว่าไงนะ ผมต้องคว้างด้วยลูกโปรติโฟโซนิกไปเรื่อยๆครับยาเฮ้ย เสร็จฉันแน่ละยา โอ้โหตีได้แล้วครับโกอาร์มทำลายลูก44โซนิกได้แล้วไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับเป็นลูกโฮมรันครับท่านผู้ชมครับแม่น้ำเอกได้แต่ยืนตะลึงนะครับทำอะไรไม่ถูกเลยครับซิลเวอร์แคสเซิลหมดอนาคตแน่ๆครับ9 รอบแล้วยังทูเอาอยู่เลยนะครับแมกนัมเอสทำท่าจะไปไม่ไหวนะครับดาร์คคิงได้คะแนนนำไปแล้วนะครับ3 คะแนนครับท่านผู้ชม เบสบอลนะถ้าตีไม่โดนก็ไม่มีทางชนะหรอกครับ อย่างนี้แสดงว่าลูกควงสว่านเจโนไซด์เหนือกว่าลูก44โซนิกอยู่แล้ว โค้ชครับขอร้องนะให้ผมตีดีกว่า ปล่อยแบบเนี้ยเรามีทางแพ้แน่ผมยอมไม่ได้นะ แค่รอจังหวะ ผมทนไม่ไหวหรอก เราต้องสร้างโอกาสด้วยมือของเราเองนะครับ โค้ชครับถ้างั้นก็ตามใจ พยายามอย่างเต็มที่ แต่อย่าโลภมากเกินไปก็แล้วกัน เดี๋ยวจะพลาด ครับ เอาละเข้ามาเลยโค้ชอัม เชื่อคนทรยศอักหลังเฮีย อีกแล้วครับ ลูกควงสว่านจะโดนไส้อีกแล้วครับท่านผู้ชม อะไรนะหน่อยนะ มักวินนี่ทำได้สำเร็จจริงๆด้วยครับ ยังช้าไปพวก สำเร็จแล้ว ดีมาก เอาละครับชักจะเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วครับ พัตเตอร์คนต่อไปไม้ที่3แมกนัมเอสครับ จะมีหน้ามาแข่งได้อีกอย่างนั้นเหรอแบงค์ดาเบนคอยดูนะแกต้องกลายเป็นเศษเหล็กแน่เฮีย โอ้ยโยโย่เดดบอลอีกแล้วครับแมกนัมเอสแย่แล้ว แต่ซิลเวอร์แคสเซิลมีโอกาสวิ่งไปที่เบส2ฟรีๆเลยครับ ต่อไปเป็นตาของบูอาร์เมอร์ ที่เคยรับลูกควงสว่านเจโนไซด์มาแล้ว แต่ว่าวันนี้จะโชคดีอีกหรือเปล่าคอยดูนะครับ เดี๋ยวแกต้องเป็นอย่างเมื่อกี้นี่อีกนั่นแหละเฮียอะไรนะ เสร็จฉันแล้ว ลูกบอลตรงไปที่หน้าเซนเตอร์พอดีนะครับ แต่มักวินนี่วิ่งเข้าไปก่อนเรียบร้อยแล้วครับเซฟเร็วจริงๆเลยครับมักวินนี่วิ่งถึงก่อนครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เบส3คือแมกนัมเอสเบส2คือบูอาร์เมอร์นะครับ มันจะมากเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะใช้ลูกของสว่านเจโนไซด์จัดการพวกแกให้สิ้นซากเลยคอยดู นี่ลูกอะไรก็คว้างไว้นะ เฮียอย่า เย้ยว้า แย่แล้ว เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับท่านผู้ชมครับ เป็นการแข่งขันที่โหดเหี้ยมจริงๆ ถ้าไม่มีใครตีแทนก็ต้องถือเป็นเอาท์แล้วจบการแข่งขันเลยนะครับ ไม่ไหว เสียหายมากเกินไป ทำไงดีล่ะคะ เราไม่มีทางสู้แล้ว ให้คนอื่นลงมาตีต่อก็ต้องโดนเหมือนกัน โค้ชครับ ให้ผมตีแทนนะครับ ผมด้วยครับ ให้ผมครับ ให้ข้าตีเองดีกว่า อ๋อจูทาโร่ ทีมซิลเวอร์ส่งพัตเตอร์ลงมาแล้วครับ ตกลงว่าแข่งต่อนะครับ แกจูทาโร่อย่างนั้นเหรอ ถือว่านี่เป็นการต้อนรับกันแล้วกัน รับให้ได้นะเฮีย มองเห็นแล้ว ว่าไงนะ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงกันตายซะตายซะเถอะตายซะเถอะ โย โฮมรันครับโฮมรันครับท่านผู้ชมครับ คะแนนกลายเป็น4-3ซิลเวอร์แคสเซิลเอาชนะไปในวินาทีสุดท้ายจนได้ครับอ้อ